สวัสดีครับวันก่อนมีคนสอบถามผมนะครับอยากจะให้เล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ water fasting นะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาลงรายละเอียดของ water fasting ว่ามันคืออะไรมีประโยชน์แบบไหนมีโทษอย่างไรบ้างทำแล้วจะรู้สึกยังไงแล้วเวลาเราทำเนี่ยมันมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับคำว่า water fasting เนี่ยแปลตรงตัวเลยนะครับก็คือการอดอาหารแล้วก็ดื่มแต่น้ำเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับคำถามก็คือเราก็มีอาหารเยอะแยะเราจะไปทำตัวให้มันลำบากแบบนั้นทำไมนะฮะก็ต้องขอเท้าความไปถึงสมัยก่อนนะครับที่มนุษย์เพิ่งจะมีอยู่บนโลกนี้สมัยก่อนเนี่ยอาหารมันหามาได้ยากนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาโรคที่มันเกิดจากการที่เรารับประทานอาหารมากจนเกินไปนะครับแต่เนื่องด้วยสังคมปัจจุบันเนี่ยอาหารมันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเราสามารถหาอะไรกินก็ได้ตามใจปากตัวไหนอร่อยแล้วก็กินเข้าไปมันก็เลยเป็นที่มาของโรคซึ่งเกิดจากการที่เรารับประทานอาหารมากจนเกินไปนะครับหรือบางครั้งมีแคลอรี่ที่เกินนะครับมีไขมันที่สูงเกินมีน้ำตาลที่สูงเกินเกิดเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคที่ก่อการอักเสบในร่างกายเช่นมะเร็งต่างๆนะครับมีความดันโลหิตสูงมีโรคไตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับโรคหัวใจก็จะตามมาโรคหลอดเลือดต่างๆของหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองก็จะตามมาเช่นกันนะครับดังนั้นมันจึงมีไอเดียที่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถควบคุมอาหารเนี่ยเราก็อาจจะหายจากโรคเหล่านั้นได้นะครับจึงเป็นที่มาของการทำ intermittent fasting แล้วก็การทำ water fasting นะครับซึ่งมันเป็นภาวะสุดโต่งของการทำ intermittent fasting นั่นเองนะครับทีนี้พอเรามีคนคิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราจะทำยังไงต่อนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องถ้าถามผมนะผมจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้แนะนำให้ทำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดผลเสียได้ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ถูกต้องนะครับบางทีผลเสียนั้นอาจจะแย่ก็ได้ซึ่งวันนี้จะเล่าให้ฟังเลยว่าผลเสียของมันคืออะไรนะครับขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าประโยชน์ของการทำ water fasting เนี่ยคืออะไรนะมันมีหลายอย่างเลยทีเดียวข้อแรกลดน้ำหนักแน่นอนนะครับเรากินน้อยน้ำหนักมันก็ต้องลดนะครับเบาหวานมันจะคุมได้ดีขึ้นนะครับภาวะดื้ออินซูลินหรือ insulin resistance มันก็จะดีขึ้นนะครับตัวเนี้ยจะดีขึ้นชัดๆนะครับความดันโลหิตเนี่ยจะลดลงนะฮะความดันโลหิตจะลดลงเราจะมีสมาธิที่มันดีขึ้นนะครับมีสมองที่มันแจ่มใสมากขึ้นภาวะซึมเศร้าต่างๆหรือวิตกกังวลมันมักจะทุเลาลงนะครับถ้าเราทำ water fasting หรือว่าเราทำการอดอาหารนะฮะแล้วก็สุขภาพโดยรวมเนี่ยมักจะดีขึ้นนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่หลายๆคนเห็นนะฮะแล้วบางคนบอกว่าสามารถที่จะทำให้อายุของเรายืนยาวเพิ่มขึ้นบางคนบอกว่าสามารถที่จะทำให้มะเร็งมันลดลงไปได้ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามพวกนี้เนี่ยบางอย่างมันจริงบางอย่างมันยังบวกลบอาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างหรือบางอย่างมันจริงแต่ต้องมีข้อแม้นะครับเช่นมะเร็งเป็นต้นนะครับไม่ใช่ว่าถ้าเราเป็นมะเร็งแล้วเราไปทำอย่างนี้มะเร็งมันจะหายไปจากร่างกายเรามันไม่เป็นแบบนั้นนะครับนะแล้วมันป้องกันมะเร็งได้แค่ไหนอันนี้ก็ยังไม่มีคนตอบได้เลยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะโอเคในเมื่อเราพอรู้แล้วแหละว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันจะได้ผลประโยชน์เหล่านั้นนะครับเราก็ต้องมารู้จักว่าแล้วทำแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายเพราะว่าถ้าเราทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโทษของมันมีอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเวลาที่เรารับประทานอาหารเนี่ยเราก็มีแคลอรี่เพียงพอแล้วพอเราหยุดการรับประทานอาหารมาดื่มแต่น้ำเฉยๆเลยเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายเรามันก็ต้องตอบสนองด้วยการตอนนี้ไม่มีอาหารแล้วเราต้องลดการใช้พลังงานลงนะครับร่างกายเราก็จะลดการเผาผลาญพลังงานต่อมาก็จะต้องดึงเอาพลังงานอะไรสักที่หนึ่งเนี่ยร่างกายเนี่ยมาใช้พลังงานเหล่านั้นเนี่ยตอนแรกก็จะใช้จากไกลโคเจนซึ่งมันเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับในตับในกล้ามเนื้อของเราออกมาใช้ก่อนแต่ว่าพวกนี้มันมีแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หมดนะครับพอใช้หมดแล้วมันใช้ที่ไหนอีกมันก็จะมาสลายเอาไขมันของเรานะครับสลายไขมันเนี่ยก็จะสร้างเป็นสารตัวหนึ่งชื่อว่าคีโตนบอดี้นะครับแล้วคีโตนบอดี้ตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะให้พลังงานได้นะครับสามารถที่จะเป็นแหล่งพลังงานของหัวใจแหล่งพลังงานของสมองก็ได้นะครับมันก็จะดึงเอาคีโตนบอดี้ตัวนี้ไปใช้ทีนี้ถ้าเกิดว่าไขมันโดนดึงไปเยอะแล้วเนี่ยมันก็จะมีการสลายกล้ามเนื้อออกมาแล้วนะครับ
ดึงเอาโปรตีนออกมาใช้เป็นพลังงานนะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่มีใครอยากจะให้เป็นเพราะว่าถ้าเรามีการสูญเสียพลังงานที่เกิดจากการดึงเอากล้ามเนื้อมาใช้มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเราฝ่อไปนะฮะดังนั้นเวลาที่เราทำ intermittent fasting นานๆจนถึงขั้นทำ water fasting ข้ามวันข้ามคืนกันเลยเนี่ยเราอาจจะต้องไม่ออกกำลังกายรุนแรงแล้วก็หนักหน่วงเพราะว่ามิฉะนั้นจะมีการเกิดการสลายของกล้ามเนื้อได้มากกว่าปกตินะครับนี่คือในกรณีของการดึงเอาพลังงานมาใช้ต่อมาร่างกายก็ต้องหาทางเพิ่มพลังงานมันเพิ่มได้ยังไงนะครับมันก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพของไมโตคอนเดรียซึ่งเป็นอวัยวะเล็กๆภายในเซลล์เรามีหน้าที่สำคัญในการสร้างพลังงานนะครับมันจะทำให้ออร์แกนพวกเนี้ยตัวไมโตคอนเดรียเนี่ยสร้างพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเพื่อเอามาใช้นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่มันจะทำให้เกิดขึ้นนอกจากนั้นมันยังทำให้มีสารตัวหนึ่งชื่อว่า BDNF นะครับ Brain Derived Neurotrophic Factor นะครับซึ่งเป็นสารโปรตีนที่อยู่ในสมองแล้วหน้าที่ของมันก็คือทำให้มีการเจริญเติบโตของเซลล์ประสาทเซลล์ประสาทในสมองก็จะตายยากขึ้นนะครับแล้วก็มีรากประสาทที่มันมีการเชื่อมต่อกันได้ดีขึ้นแล้วตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้สมองของเราเนี่ยมีความจำที่ดีขึ้นพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับโรคต่างๆทางสมองมันก็ลดลงนะฮะมันทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่ไม่มีอาหารการกินเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันต้องมีพลังสมองพลังสมาธิสติแล้วก็เห็นทุกอย่างอย่างชัดเจนเพราะว่ามันต้องไปทำไงครับต้องไปล่าสัตว์ต้องไปหาอาหารนะครับดังนั้นประสาทสัมผัสทุกอย่างก็จะไวขึ้นหมดเลยนะครับเพื่อที่จะไปหาอาหารเหล่านี้มาทดแทนในเวลาที่เขาขาดสารอาหารในร่างกายนี่แหละครับถูกไหมฮะดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายนะคือข้อแรกมีการเอาพลังงานที่เรากักตุนไว้เอามาใช้โดยการสลายสร้างพลังงานบางอย่างเพิ่มขึ้นแล้วลดการสลายพลังงานในร่างกายนะครับหลายๆอย่างแล้วทีนี้ก็คือมันยังมีอีกอย่างหนึ่งคือพลังงานที่เอามาใช้ในร่างกายในยามที่เราทำ water fasting เนี่ยมันจะต้องเอามาใช้ในอวัยวะสำคัญเท่านั้นอะไรที่ไม่สำคัญในตอนนั้นมันจะไม่เอาไปใช้ครับแล้วอะไรที่ไม่สำคัญล่ะตอนนั้นภูมิต้านทานครับในช่วงเวลาที่เราทำ water fasting เนี่ยภูมิต้านทานของเราจะอ่อนแอลงนะครับบางคนมีเม็ดเลือดขาวที่ลดลงนะครับเม็ดเลือดขาวนี่ก็มีหน้าที่ในการปกป้องร่างกายจากศัตรูต่างๆที่เข้ามาในร่างกายเช่นพวกเชื้อโรคต่างๆไวรัสต่างๆเป็นต้นนะครับดังนั้นภาวะพวกนี้เนี่ยเราก็จะต้องระมัดระวังการเจ็บป่วยเป็นพิเศษเพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรานะฮะแล้วมันมีอะไรอีกมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือในคนที่ผอมนะฮะหรือน้ำหนักตัวน้อยแล้วจะไปทำ water fasting เนี่ยนะครับมันจะเกิดปัญหาหนึ่งคือไขมัน LDL คอเลสเตอรอลของเราอาจจะสูงขึ้นอาจจะสูงขึ้นอันนี้ผมเคยได้เล่าไปแล้วนะครับว่าทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้นเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Lipid Energy Model นะครับ Lipid Energy Model เนี่ยอธิบายไว้ว่าทำไมคนที่น้ำหนักตัวน้อยเนี่ยเวลาอดอาหารหรือทานคาร์โบไฮเดรตน้อยๆแล้วมันถึงมีไขมันสูงขึ้นเหตุผลก็เพราะว่ามันจะต้องมีการเอาไขมันมาใช้มากกว่านะครับเพราะว่ามันไม่มีแหล่งพลังงานอื่นแล้วจึงมีการสลายไขมันมาใช้เยอะๆการที่มันสลายไขมันมาใช้เยอะๆเนี่ยในขั้นตอนที่มันทำเนี่ยมันจะสร้าง LDL ออกมาด้วยนะครับ LDL คอเลสเตอรอลทำให้มันสามารถสูงขึ้นในร่างกายได้การที่มันสลายโปรตีนในกล้ามเนื้อเมื่อกี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่ามันจะสามารถทำให้กรดยูริกในร่างกายสูงขึ้นได้ครับดังนั้นคนไหนเป็นเกาต์จะต้องระวังมากๆนะฮะเพราะว่าเวลาที่เราสลายกล้ามเนื้อปุ๊บการสลายกล้ามเนื้อคือการสลายโปรตีนนะครับสลายโปรตีนสุดท้ายแล้วมันจะได้กรดยูริกนะฮะแล้วไม่เพียงแค่นั้นกลไกอื่นที่ทำให้กรดยูริกมันสูงขึ้นในร่างกายก็คือการที่ร่างกายเราใช้ไขมันแล้วเกิดคีโตนเนี่ยมันจะไปแย่งที่ไม่ให้ตัวยูริกเนี่ยถูกขับออกมาทางไตครับแล้วก็ไม่แค่นั้นครับตัวคีโตนเนี่ยมันเป็นกรดนะฮะกรดเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ตัวยูริกไม่ถูกขับออกแล้วถ้าท่านดื่มน้ำไม่เพียงพอแล้วก็ยูริกก็ยิ่งไม่ถูกขับออกเข้าไปใหญ่นะครับนั้นจะเห็นว่ามันมีปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นได้ในร่างกายในขณะที่เราอดอาหารนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือภาวะ autophagy อันเนี้ยหลายคนอาจจะพูดบ่อยเพราะว่า
มันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างมีประโยชน์ทีเดียวเลยนะครับ autophagy ก็คือการรีไซเคิลเอาของเสียต่างๆในร่างกายกลับมาใช้ของเสียในแง่นี้ไม่ใช่หมายถึงอุจจาระหรือปัสสาวะแต่อย่างใดนะมันหมายถึงของเสียภายในเซลล์ซึ่งอาจจะเป็นตัวโปรตีนเป็นไขมันหรือเป็นอะไรก็ได้ซึ่งถ้าเราปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เอามาย่อยแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันเป็นอนุภาคมูลฐานเพื่อเอาไปสร้างเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้จะดีกว่าอันนี้ก็จะเรียกว่าภาวะ autophagy นะครับพูดง่ายๆคือเราทำการตัดส่วนที่ไม่จำเป็นของร่างกายออกไปให้หมดเลยอะไรที่รีไซเคิลได้ก็รีไซเคิลมาใช้นะครับอะไรที่เราสลายมาเป็นพลังงานได้เราสลายนะถ้าเราต้องใช้พลังงานตรงไหนที่ไม่จำเป็นเราตัดไม่ใช้พลังงานตรงนั้นแล้วเราทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายสร้างพลังงานได้มากขึ้นโดยไม่เอาไปใช้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายเราทีนี้พอเราทราบแล้วว่ามันมีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียแล้วเราจะทำยังไงดีนะครับในการทำ intermittent fasting หรือว่าทำ water fasting ให้มันปลอดภัยตรงนี้สำคัญสุดๆแล้วนะครับประการแรกนะครับถ้าท่านมีโรคประจำตัวใดๆทั้งสิ้นควรปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังความดันสูงเรื้อรังนะครับคนที่มีโรคหัวใจโรคตับโรคไตนะครับคนที่ตั้งครรภ์ในเด็กนะครับในเด็กส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราต่ำกว่าอายุ16 17อย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในการให้ทำพวกนี้นะครับถ้าอายุน้อยๆเราไม่แนะนำนะให้นมบุตรก็ไม่แนะนำนะครับพวกนี้ต้องปรึกษาคุณหมอเขาก่อนนะเพราะว่ามันอาจจะมีอันตรายได้ในขณะที่เราทำ water fasting นะครับแล้วพอเราประเมินร่างกายแล้วว่าเราอยากจะทำละ water fasting เนี่ยเขาทำกันยังไงและทำนานแค่ไหนนะครับต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันมีตั้งแต่ประมาณ24ชั่วโมงถึง48ชั่วโมงนี่เป็นแบบระยะสั้นแต่แบบระยะยาวก็มีตั้งแต่3ถึง7วันด้วยกันที่เขาไม่ทำอะไรเลยคือไม่กินอาหารเลยกินแต่น้ำอย่างเดียวนะครับอันนี้คือวิธีในการทำแล้วถามว่าโอเคถ้าเราประเมินร่างกายแล้วว่าเราอยากจะทำต่อมาคือเราตั้งเป้าหมายว่าเราทำไปทำไมก่อนข้อแรกอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะลดน้ำหนักข้อที่2อยากจะคุมโรคประจำตัวข้อที่3บางคนอาจจะบอกว่าเพื่อสุขภาพโดยรวมเพื่อหวังว่าเราจะมีอายุที่ยืนยาวขึ้นหรือข้อที่4อาจจะเพื่อสนองนิดทางจิตวิญญาณต่างๆเราอยากจะให้เรามีสมาธิมีการเห็นมีสติทุกอย่างแบบกระจ่างชัดขึ้นมาเนี่ยอันนั้นก็คือเป็นเป้าหมายเพราะว่าเราจะต้องดูว่าเราบรรลุเป้าหมายหรือยังนะครับพอเราสงสัยแบบนี้เราเข้าใจว่าเราจะทำไปทำไมละในขั้นตอนการเริ่มทำเนี่ยข้อแรกให้เริ่มจากการทำ intermittent fasting แบบสั้นๆก่อนเช่น 16-8 เป็นต้นอย่าเพิ่งไปอดทีเดียวข้ามวันข้ามคืนเราต้องค่อยๆเริ่มอดก่อนนะครับคือค่อยๆลดปริมาณชั่วโมงที่เรารับประทานอาหารได้นะอาจจะเริ่มจาก 16-8 ซึ่งมันง่ายที่สุดก่อนนะครับหลังจากนั้นพอเราเริ่มชินกับมันแล้วก็ลองเป็น24บ้างนะครับคือ20ชั่วโมงไม่กิน4ชั่วโมงนะฮะอย่างเงี้ยแล้วก็ลองถัดไปเรื่อยๆเหลือสัก23 ชั่วโมงไม่กินแต่1ชั่วโมงคือกินแต่ไอ้ช่วงที่ไม่กินเนี่ยสามารถดื่มน้ำได้นะผมบอกไว้ก่อนนะครับแล้วทีนี้พอเราโอเคเราค่อยๆเริ่มอดอาหารนานขึ้นเราถึงเวลาที่ร่างกายเรามันชินเรียบร้อยแล้วในช่วงเวลาที่เราทดลองเนี่ยทำ intermittent fasting เราควรจะมีการตรวจดูอาการของตัวเองเสมอเพราะว่าถ้ามีอาการดังต่อไปนี้ท่านควรจะรีบหยุดซะข้อแรกคือถ้าท่านรู้สึกมึนหัวนะครับมีเจ็บแน่นหน้าอกใจสั่นหรือรู้สึกมันเพลียกล้ามเนื้อไม่มีแรงพวกนี้นี่จำเป็นจะต้องหยุดทันทีเพราะว่ามันคือสัญญาณอันตรายของร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับต้องหยุดทันทีนะแต่ถ้าท่านไม่มีอาการพวกนี้แล้วอยากจะอดแบบนานกว่านั้นเช่นไม่เคยทำมาก่อนขอสัก24ชั่วโมงหรือ48ชั่วโมงก่อนลองแบบนั้นก่อนนะฮะตอนที่เราลองเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ดื่มแต่น้ำอย่างเดียวนะไม่ใช่ water fasting หมายความว่าดื่มแต่น้ำตลอดเวลาอันนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะมีปัญหาทางด้านของเกลือแร่และวิตามินต่างๆที่ท่านจะขาดแคลนในช่วงเวลานั้นได้นะครับดังนั้นเวลาที่เราทำ intermittent fasting หรือเราจะทำ water fasting เนี่ยนะซึ่งมันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบนานขึ้นของ intermittent fasting นะครับเราจะต้องข้อแรกดื่มน้ำให้เพียงพอท่านจะดื่มอะไรก็ได้ที่มันไม่มีแคลอรี่บางคนอยากจะดื่มชากาแฟได้ไหมได้ครับตราบใดที่มันไม่มีแคลอรี่อยู่ในนั้นนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่ดื่มน้ำอย่างเดียวที่ต้องดื่มให้พอนะฮะมันจะต้องมีเกลือแร่ให้เพียงพอซะด้วยนะครับเช่นถ้าเราได้เกลือแร่โซเดียมไม่เพียงพอเกิดอะไรขึ้นโซเดียมไม่เพียงพอเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาเลยนะครับคือสมองของเรามันจะทำงานไม่ได้ระบบประสาทเรามีปัญหาบางคนเป็นมากๆก็รู้สึกว่าอาจจะเพี้ยนอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับแล้วบางคนก็ซึมลงชักก็ได้นะครับโพแทสเซียมถ้ามันต่ำมากกล้ามเนื้อของเราก็จะอ่อนแรงไม่มีแรงนะครับเมื่อยล้าหรือบางคนมีการเต้นผิดปกติของหัวใจก็ได้ซึ่งอันตรายมากอาจจะถึงแก่ชีวิตนะครับบางคนมีแมกนีเซียมหรือแคลเซียมต่ำนะก็มีปัญหาแมกนีเซียมก็ทำให้เราหมดแรงนะฮะไม่มีแรงอะไรพวกนี้ได้ถ้าเป็นแคลเซียมต่ำบางคนต่ำมากก็ชักเหมือนกันนะฮะดังนั้นไอ้เกลือแร่พวกนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องกินเสริมเข้าไปนะครับอาจจะต้องกินเสริมเข้าไปในช่วงนี้นะฮะมันอาจจะต้องมากกว่าคนธรรมดาด้วยซ้ำไปเพราะว่าการที่คุณกินน้ำเข้าไปในร่างกายเยอะๆเนี่ยกินแต่ water fasting เพราะว่ายังไงเราหิวเราดื่มน้ำแล้วกันหิวแล้วดื่มน้ำการที่ดื่มน้ำเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เกิดการเจือจางของเกลือแร่พวกนี้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วและอันที่2คือนอกจากเจือจางแล้วเราปัสสาวะบ่อยปัสสาวะเอาไอ้เกลือแร่พวกนี้ออกไปทิ้งหมดเลยมันก็เลยต่ำในร่างกายเราดังนั้นถ้าเราไม่ได้กินเกลือแร่พวกนี้ชดเชยเข้าไปแล้วก็เราก็จะมีปัญหาได้นะครับส่วนจะกินมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องแล้วแต่บุคคลละนะครับแคลเซียมอาจจะวันละ1 กรัมอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะครับแมกนีเซียมก็แล้วแต่แมกนีเซียมชนิดไหนที่ท่านกินนะครับก็ต้องไปดูเช่นแมกนีเซียมไกลซิเนตนะแมกนีเซียมออกไซด์หรืออะไรก็แล้วแต่ท่านก็ต้องลองดูนะครับว่าท่านสะดวกกินอันไหนนะครับก็อาจจะกินสักวันละ2 เม็ดถึง4 เม็ดก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะทำได้เกลือโซเดียมอันนี้ต้องเสริมเข้าไปแน่นอนบางคนแบบกินเกลือเกินเดี๋ยวกลัวเป็นความดันโลหิตสูงในภาวะนี้อาจจะไม่ต้องกลัวนะครับถ้าต้องกินเข้าไปด้วยนะฮะบางคนอาจจะไปเอาเกลือฮิมาลายันเกลือชมพูมากินใช่ไหมครับเพราะว่าคิดว่ามันดีต่อสุขภาพแต่เปล่าครับคุณทานเกลือตัวไหนก็ได้นะครับโซเดียมคลอไรด์ตัวไหนก็ได้จะเป็นเกลือที่แบบพิเศษมาจากที่ไหนแพงๆก็ได้เลยเกลือราคาถูกมันเกลือเหมือนกันครับท่านสามารถกินได้ขอให้มันเป็นเกลือก็พอนะครับตัวโพแทสเซียมก็เหมือนกันท่านอาจจะต้องกินเกลือโพแทสเซียมเสริมเข้าไปในภาวะที่ท่านดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่ดื่มน้ำเยอะมากๆนะเพราะมันหิวเรากลัวดื่มน้ำไม่พอเราก็ดื่มแหลกเลยคราวนี้ดื่มแหลกก็ปัสสาวะเอาของพวกนี้ออกมาหมดเลยนะครับดังนั้นเราต้องกินเสริมนะวิตามิน B วิตามิน C วิตามินต่างๆเนี่ยถ้าท่านไม่รู้จะกินอะไรผมแนะนำว่ากินวิตามินรวมทั้งหมดนั่นแหละเม็ดหนึ่งที่มันมีทุกอย่างอันนั้นไปเลยจบเรื่องนะครับมันจะได้ง่ายๆหน่อยนะครับนี่คือวิธีในการกินแต่ละวันอย่ากินแต่น้ำเปล่านะครับที่สำคัญคอยสังเกตร่างกายตัวเองสม่ำเสมออาจจะต้องมีการวัดความดันถ้าคนไหนเป็นเบาหวานจะต้องเจาะน้ำตาลดูว่าให้มันไม่ต่ำจนเกินไปนะครับแล้วถ้ามันมึนหัวมันใจสั่นมันรู้สึกเพลียมันอะไรเงี้ยท่านหยุดเลยนะครับต้องหยุดทำนะไม่งั้นอาจจะอันตรายได้นะทีนี้พอเราทำอย่างเงี้ยไปครบเวลาละตอนที่เราจะหยุดทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเรากลับไปกินอาหารเหมือนปกติเลยนะเราต้องค่อยๆเริ่มกินอาหารแล้วอาหารที่เริ่มนะครับอันแรกนะอย่ากินอาหารที่มีกรดยูริกสูงเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกการที่ท่านทำ intermittent fasting หรือว่าทำ water fasting นานๆเนี่ยมันมีการสลายของกล้ามเนื้อนะครับพอมีการสลายของกล้ามเนื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีกรดยูริกเกินในร่างกายมีคีโตนเยอะก็กรดยูริกเกินในร่างกายอยู่ดีนะครับถ้าเป็นแบบนั้นถ้าท่านทานพวกเนื้อไก่อย่างเงี้ยเข้าไปนะฮะหรือผักทอดยอดเข้าไปเยอะๆเนี่ยท่านอาจจะได้ปริมาณยูริกที่มันสูงขึ้นจนกระทั่งท่านเป็นเกาต์กำเริบเลยก็ได้ถูกไหมฮะอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะแล้วก็เวลาที่เราจะทานคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเสริมเนี่ยค่อยๆทานต้องบอกอย่างนี้ก่อนในช่วงที่ท่านทำ water fasting นานๆเนี่ย LDL ของท่านมันจะสูงนะครับมันเกิดจากการที่เราขาดคาร์โบไฮเดรตนั่นเองเวลาที่เราจะกินเข้าไปต้องค่อยๆเอาคาร์โบไฮเดรตใส่เข้าไปอย่าไปกินตุ้มเดียวแบบวันนี้เราจะขอกินขนมเค้กทั้งถาดเลยได้ไหมอันนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันต้องค่อยๆเสริมเข้าไปแล้วจะต้องเลือกคาร์โบไฮเดรตที่มันดูมีประโยชน์หน่อยดูดซึมได้ยากนิดนึงนะครับเช่นพวกข้าวอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะทานได้นะครับมีบางคนเขาบอกว่าข้าวมันสิ่งไม่ดีนะกินข้าวแล้วเป็นโน่นเป็นนี่อันนี้ไม่ต้องเชื่อครับมันไม่เป็นจริงอย่างนั้นนะฮะพวกนั้นคือศึกษามาเพียงพอนะฮะนั้นเวลาที่เราจะออกก็ต้องค่อยๆเริ่มกินอาหารไม่ใช่เริ่มกินทีเยอะๆค่อยๆเริ่มกินทีละน้อยๆนะครับแล้วก็เวลากินเนี่ยเลือกกินอันที่มันมีประโยชน์หน่อยนะฮะที่สำคัญ
ผมลืมไปอย่างหนึ่งคือในระหว่างที่เราทำ water fasting อย่าหักโหมออกกำลังกายเป็นอันขาดเพราะว่าเมื่อกี้ที่เตือนไปก็คือมันจะยิ่งทำให้เกิดการสลายของกล้ามเนื้อนะครับและที่สำคัญคือช่วงนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ภูมิต้านทานของเราอ่อนแอลงนะก็คงมีคนสงสัยว่าแล้วทำแบบนี้มันไม่หิวตายเหรอจะเป็นอย่างนี้ครับในช่วง24ชั่วโมงแรกที่ท่านทำอาจจะหิวนะครับแต่บางคนอาจจะชินเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราค่อยๆทำ intermittent fasting 16 8 24 22 2อย่างเงี้ยมาเรื่อยๆที่เรื่อยๆมันจะไม่ค่อยหิวนะและจริงๆพอผ่าน24-48ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยร่างกายมันเริ่มมีการสลายไขมันมาใช้ทำให้เกิดคีโตนและตอนนั้นเนี่ยท่านจะไม่ค่อยหิวละนะครับความหิวมันจะหายไปนะครับจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองทำไมมีพลังงานมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับพลังงานมันเริ่มมาแล้วเราเริ่มมองทุกอย่างเห็นแจ่มชัดภาพก็ชัดนะครับเสียงก็ได้ยินชัดขึ้นนะครับกลิ่นก็ได้ยินได้กลิ่นชัดขึ้นรับรสอะไรเนี่ยรับรสทุกอย่างชัดหมดเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนเปิดโลกนะฮะจริงๆความรู้สึกก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันทำให้ประสาทสัมผัสทุกอย่างไวขึ้นเนื่องจากว่าสมัยก่อนมันต้องไปหาอาหารถ้าท่านแบบขาดสารอาหารนานๆแล้วยังเฉื่อยชาแบบไม่มีประสาทสัมผัสอะไรมันก็หาอาหารไม่ได้ดังนั้นนั่นเป็นกลไกธรรมชาติของร่างกายที่มันจะทำให้ร่างกายของเราเป็นแบบนั้นถูกไหมครับนั้นนี่ก็คือเรื่องของ water fasting นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามผมนะผมแนะนำว่าไม่ค่อยอยากจะให้ทำเท่าไหร่แต่ถ้าท่านอยากทำจริงๆเนี่ยจะต้องประเมินตัวเองว่าท่านไม่มีโรคประจำตัวดังกล่าวนะครับโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยอย่าทำถ้าคนไหนมีภาวะทุพโภชนาการอยู่แล้วไม่ต้องไปทำเลยครับคนไหนที่เป็นมะเร็งแล้วท่านมีภาวะทุพโภชนาการเป็นมะเร็งแล้วโอ้โหผอมเลยแต่ไปได้ยินมาจากไหนก็ไม่รู้บอกว่าทำ intermittent fasting ทำ water fasting แล้วมันจะทำให้มะเร็งมันหายไปจากร่างกายอันนี้ไม่ต้องเชื่อนะครับทำไม่ได้นะฮะถ้าท่านเป็นมะเร็งผอมๆน้ำหนักลดเยอะๆไม่ต้องทำเลยนะครับ water fasting อันตรายกับร่างกายเป็นอย่างมากนะฮะมีภาวะทุพโภชนาการผอมมากๆไม่ต้องทำมีภาวะการกินที่มันผิดปกติเช่นเป็นบูลิเมียเป็นอโนเร็กเซียพวกนี้อย่าทำนะฮะถ้ามีโรคประจำตัวต่างๆไปตรวจกับคุณหมอแล้วก็บอกกับคุณหมอเพราะว่าบางครั้งอาจจะต้องมีการลดยาลงเช่นเบาหวานท่านจะต้องลดยาแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่กินอะไรมันก็ไม่มีน้ำตาลจะให้ลดถูกไหมฮะก็ต้องระวังภาวะนี้คนที่เป็นความดันโลหิตสูงอาจจะต้องลดยาด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่กินอะไรความดันโลหิตมันก็จะต่ำลงได้นะฮะดังนั้นในการลดยาจะมากจะน้อยเนี่ยเราจะอาศัยภาวะ intermittent fasting ที่เราเริ่มทำเนี่ย16-8หรืออะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเป็นตัวปรับยานะครับปรับจนกระทั่งเราเข้าใจแล้วร่างกายเราจะตอบสนองยังไงฟังเสียงใจตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงบ้างในตอนที่เราทำนะฮะดูประเมินร่างกายตัวเองก่อนตอนทำก็วิตามินเกลือแร่น้ำดื่มเอาให้เพียงพออย่าออกกำลังกายหักโหมในเวลานั้นนะครับมันจะยิ่งทำให้เรามีกล้ามเนื้อสลายและอ่อนแอลงนะครับผลเลือดที่จะผิดปกติได้เราอาจจะเจอ LDL ที่มันสูงขึ้นได้ในคนที่ทำบ่อยๆนะครับยูริกก็สูงขึ้นได้เหมือนกันนะฮะฮอร์โมนไทรอยด์อาจจะต่ำลงนะครับเพราะว่าร่างกายเราต้องลดการใช้พลังงานแล้วก็มันอาจจะมีเม็ดเลือดขาวที่ต่ำแล้วก็ภูมิต้านทานที่มันต่ำลงในช่วงเวลานั้นนะครับเนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยมันจะต้องเก็บพลังงานไว้ใช้กับอย่างอื่นซะมากกว่านะฮะถ้าคนไหนเจ็บป่วยอยู่อย่าเพิ่งทำนะครับเป็นหวัดเพิ่งหายอะไรเงี้ยนะครับเป็นไข้หวัดใหญ่เพิ่งหายโควิดเพิ่งหายอย่าไปทำนะครับโอเควันนี้ผมก็หวังว่าผมจะตอบคำถามเรื่องของ water fasting ได้พอสมควรนะครับมันอาจจะมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยตรงไหนก็ลองสอบถามเข้ามานะครับสอบถามผมเข้ามาแล้วกันนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ